รับอุปกรณ์ก็จะมีเป็นเชือกฟอกขนาด 2 มิลใช้ทั้งหมด 300 กรัมนะคะ แต่เพื่อนๆสามารถใช้ไหมชนิดใดก็ได้นะคะ เพราะว่าในวิดีโอนี้จะมีการสอนสร้างขนาดไซส์ของกระเป๋าของเพื่อนๆที่เพื่อนๆต้องการนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคอตตอนนม8พายตัวนี้นะคะจะเอาไว้ใช้ถักตัวโบนะคะ แต่ถ้าไม่มีใช้เป็นไหมชนิดใดก็ได้เลยนะคะตัวนี้จะใช้อยู่ประมาณ 20-30 กรัมค่ะส่วนเข็มเบอร์หลักจะใช้อยู่เบอร์5/0นะคะส่วนเบอร์7/0จะเอาไว้ใช้ถักกับโบนะคะอุปกรณ์เสริมก็จะมีเป็นกรรไกรเข็มเก็บปลายไหมตัวกั้นลายแล้วก็จะมีกระดุมแม่เหล็กแล้วก็เข็มกลัดสำหรับติดโบนะคะค่ะเริ่มต้นนะคะจะใช้เข็มเบอร์5/0นะคะแล้วก็เราจะพันสลิปน็อตหลังจากนั้นก็ให้ถักโซ่ขึ้นไปนะคะตามความกว้างของตัวกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะของ KJ จะอยู่ที่ทั้งหมด46โซ่นะคะค่ะต่อไปเริ่มต้นแถวที่1เราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x ลงไปในโซ่ที่2นับจับเข็มนะคะก็คือเราจะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะของ KJ มี46โซ่ก็จะถักให้ครบ46 x เลยนะคะต่อไปแถวที่2เราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นก็จะพลิกชิ้นงานแล้วก็ถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยของเพื่อนๆมีกี่ x ก็ถักให้ครบตามจำนวนนะคะของ KJ มี46 x ก็จะถักให้ครบทั้งหมด46 x เลยค่ะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ KJ จะถักทั้งหมดนะคะ10แถวรวม2แถวนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือความสูงในช่วงแรกอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าอยากได้สูงประมาณไหนก็ถักเพิ่มขึ้นไปเลยนะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด10แถวค่ะอันนี้หลังจากที่ได้ครบ10แถวแล้วนะคะขนาดความกว้างนะคะของตัวกระเป๋านะคะจะอยู่ที่ประมาณ26เซนติเมตรนะคะนี่ส่วนความสูงในช่วงแรกจะอยู่ที่ประมาณ5เซนครึ่งนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าอยากได้สูงประมาณไหนเนาะต่อไปเราจะมาในช่วงที่2เราจะทำให้มันแคบลงนะคะก็คือแถวที่11นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก A ค่ะก็คือ2หลักรวบเข้าด้วยกันเราจะทำให้ชิ้นงานมันแคบลงนะคะเราจะเรียกว่า A แบบนี้นะคะสำหรับมือใหม่ก็ให้ใช้ตัวกั้นลายมาร์กตรงหลักแรกไว้นะคะค่ะจากนั้นก็ถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะ พอมาถึง2หลักสุดท้ายเราก็จะถัก A นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะต่อไปแถวที่12ถึงแถวที่15เราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะในส่วนตรงนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้สูงอีกก็ให้เพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปอีกนะคะ ค่ะนี้ในส่วนที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะถ้าใครอยากได้ในช่วงแถวที่12กับแถวที่15นะคะสูงกว่านี้ก็ให้เพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปนะคะแต่ KJ คิดว่าอันเนี้ยก็จะประมาณกำลังพอดีแล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับอ่าไหมที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะคะถ้าไหมเส้นเล็กก็อาจจะเพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปอีกแต่ถ้าเป็นไหมเส้นใหญ่
ก็จะลดจำนวนแถวลงมานะคะประมาณนี้ ไปต่อในช่วงที่3นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานนะคะหลังจากนั้นเราจะถัก A นะคะก็คือ2หลักรวบเข้าด้วยกันทุกครั้งที่เพื่อนๆนะคะอยากให้ชิ้นงานมันเหมือนกับว่าเล็กลงนะคะก็ให้ถัก A หัวแถวแล้วก็ท้ายแถวนะคะ จากนั้นก็ถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะค่ะพอเราถักมาจนถึง2หลักสุดท้ายก็ให้เพื่อนๆนะคะถัก A ค่ะต่อไปนะคะแถวที่17ถึงแถวที่20เราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบแถวที่20แล้วนะคะชิ้นงานมันก็จะเริ่มโค้งแล้วนะคะต่อไปในแถวที่21นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก A นะคะก็คือเราจะทำให้ชิ้นงานมันเริ่มเล็กลงนะคะค่อยๆเล็กลงนะคะ จากนั้นก็ถัก x นะคะไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะ ค่ะพอเราถักมาจนถึง2หลักสุดท้ายนะคะเราก็จะถัก A นะคะใน2หลักสุดท้ายค่ะต่อไปนะคะแถวที่22ถึงแถวที่25เราก็จะถักเหมือนกันนะคะก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะถักแบบนี้นะคะไปจนถึงแถวที่25เลยค่ะ ค่ะนี้เราก็ถักมาจนถึงแถวที่25แล้วนะคะต่อไปเราจะลดจำนวนหลักอีกนะคะก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราก็จะถัก A นะคะลงไปใน2หลักแรกเลยนะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะ นี่นะคะหลังจากที่เราถักมาจนถึง2หลักสุดท้ายเราก็จะถัก A นะคะ ค่ะต่อไปนะคะแถวที่27ถึงแถวที่30เราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะไปจนถึงแถวที่30เลยค่ะ ค่ะนี้หลังจากที่เราถักมาจนถึงแถวที่30แล้วนะคะถ้าเพื่อนๆพอใจที่จะจบแค่นี้ก็ได้เหมือนกันเลยนะคะแต่ KJ อยากได้ให้มันสูงกว่านี้หน่อยก็ในแถวที่31เราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก A นะคะลงไปใน2หลักแรกจากนั้นเราจะถัก x นะคะไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะ ค่ะพอเรามาถึง2หลักสุดท้ายนะคะเราก็จะถัก A ค่ะ ค่ะต่อไปแถวที่32ถึง34นะคะเราจะถักเหมือนกันก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยถ้าเพื่อนๆอยากได้สูงกว่านี้ก็ให้เพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบ34แถวแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ KJ จะตัดไหมแล้วก็จะจบแค่นี้นะคะแต่ถ้าใครอยากได้สูงกว่านี้ก็ให้ถักเพิ่มขึ้นไปส่วนความกว้างหรือว่าความแคบของตัวกระเป๋าเนี่ยนะคะก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยอยากได้ส่วนไหนให้มันแคบลงก็ให้ถัก A หัวแล้วก็ท้ายแถวนะคะ
จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะเก็บปลายไหมตามในวิดีโอได้เลยนะคะ ค่ะขนาดของตัวกระเป๋าที่ได้นะคะความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ26เซนติเมตรนะคะส่วนความสูงของกระเป๋าก็จะอยู่ที่ประมาณ10 17เซนติเมตรครึ่งนะคะเราจะทำทั้งหมด2ชิ้นแบบนี้นะคะนี่ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะไปถักในส่วนฐานของตัวกระเป๋ากันนะคะตามในวิดีโอตรงนี้เลยนะคะ ค่ะเริ่มต้นนะคะก็ให้เพื่อนๆพัน slip knot หลังจากนั้นก็ให้ถักโซ่ขึ้นไปตามจำนวนความกว้างที่เพื่อนๆต้องการนะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ประมาณ14โซ่นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะว่าอยากได้ฐานกว้างประมาณไหนเนาะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ถักโซ่1หลังจากนั้นก็ให้ถัก x นะคะลงไปตรงโซ่ที่2นับจากเข็มเราจะถัก x นะคะทั้งหมด 14x ของเพื่อนๆนะคะจำนวนโซ่เท่าไหร่ก็ให้ถักตามจำนวนโซ่ได้เลยนะคะ นี่นะคะหลังจากที่ถักครบลงไปในทุกๆหลักแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่2แล้วก็แถวอื่นๆนะคะเราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะในตอนแรกอะค่ะตอนตัวกระเป๋าอะเพื่อนๆถักจำนวนกี่โซ่กี่ x นะคะก็ให้ถักจำนวนแถวตามนั้นเลยนะคะ ของ KJ นะคะถักอยู่ที่ทั้งหมด46โซ่หรือว่า 46x KJ ก็จะถักจำนวนแถวในส่วนของฐานนี้นะคะให้ได้ทั้งหมด46แถวนะคะนี่เราก็จะในแถวที่2ถึงแถวที่46เราก็จะถักเหมือนกันเลยนะคะ นี่นะคะขนาดความกว้างของฐานของ KJ นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ8เซนติเมตรประมาณนี้นะคะก็ถักขึ้นไปนะคะจนได้ครบเท่ากับจำนวนหลักนี่นะคะของตัวกระเป๋านะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้เราก็ได้ขนาดจำนวนฐานที่เราต้องการแล้วนะคะขนาดความยาวจะอยู่ที่ประมาณ26เซนติเมตรครึ่งนะคะทั้งหมดจะอยู่ที่46แถวนะคะนี่ส่วนความกว้างจะอยู่ที่8เซนติเมตรนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆตัดไหมนะคะแล้วก็เก็บปลายไหมได้เลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวด้านข้างและก็ตัวสายของกระเป๋านะคะเราจะถักเป็นเส้นเดียวกันนะคะนี่นะคะก็คือเริ่มแรกเลยนะคะตรงตัวกระเป๋าของเพื่อนๆนะคะมีกี่แถวนะคะก็ให้เพื่อนๆจำไว้นะคะของ KJ นะคะมีทั้งหมด34แถวนะคะในส่วนตรงเนี้ยเราก็จะมาเริ่มในส่วนด้านข้างของตัวกระเป๋ากันก่อนเลยนะคะแล้วก็ในจำนวนการที่จะเริ่มต้นโซ่อะค่ะเราจะใช้ขนาดเดียวกันนะคะกับตัวฐานก็คือ14โซ่นะคะของเพื่อนๆในตัวฐานกี่โซ่ก็ให้นำมาใช้เดียวกันเลยนะคะกับตัวด้านข้างของกระเป๋านะคะ ก็เริ่มต้นก็จะพัน slip knot หลังจากนั้นก็ถักโซ่นะคะ
ตามจำนวนเดียวกันเลยนะคะกับตัวฐานนะคะของ KJ จะอยู่ที่14โซ่ค่ะนี่นะคะหลังจากที่ครบ14โซ่แล้วก็ถักโซ่1หลังจากนั้นถัก x ลงไปในโซ่ที่2นับจากเข็มนะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะไปให้ครบทั้งหมด 14x หรือว่าตามจำนวนของเพื่อนๆเลยนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ KJ จะถักอยู่ทั้งหมด20แถวนะคะค่ะนี้นะคะหลังจากที่ได้ครบ20แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขนาดความกว้างก็จะอยู่ที่8เซนติเมตรนะคะส่วนความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ12เซนติเมตรอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะในช่วงแรกว่าอยากได้ความสูงประมาณไหนนะคะหรือว่าจะอยากได้ไซส์เดียวเลยก็คือขนาดนี้นะคะจะไม่ทำให้มันเล็กลงก็ได้เหมือนกันนะคะต่อไปในช่วงที่2นะคะแถวที่21เราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก A ค่ะ ก็คือเราจะทำให้ตัวชิ้นงานมันแคบลงนะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะค่ะพอเรามาถึง2หลักสุดท้ายเราก็จะถัก a นะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่22ถึงแถวที่28นะคะเราจะถักเหมือนกันก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะก็คือในส่วนที่2ตรงนี้เราจะมีทั้งหมด8แถวนะคะก็คือแถวที่21เป็นการลดจำนวนหลักหลังจากนั้นแถวที่22ถึงแถวที่28นะคะเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักนะคะประมาณนี้นะคะ ค่ะนี้หลังจากที่เราถักนะคะจนได้ครบ28แถวแล้วนะคะต่อไปพาร์ทที่3เราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก A นะคะก็คือ KJ อยากได้ให้มันเล็กลงไปหน่อยหนึ่งนะคะก็จะถักลดจำนวนหลักหลังจากนั้นเราจะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะ ค่ะพอเราถักมาจนถึง2หลักสุดท้ายนะคะก็ให้เพื่อนๆถัก A ค่ะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่30ถึง34เราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะในพาร์ทที่3ตรงนี้นะคะเราก็จะมีทั้งหมด6แถวก็คือแถวที่29เราจะถักเป็นการลดจำนวนหลักจากนั้นแถวที่30ถึง34นะคะเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลัก นี่นะคะเราก็ถักครบนะคะทั้งหมด34แถวแล้วนะคะขนาดความกว้างในแถวสุดท้ายจะอยู่ที่5เซนติเมตรนะคะส่วนขนาดความสูงจะอยู่ที่ประมาณ19เซนติเมตรครึ่งนะคะประมาณนี้ก็คืออันเนี้ยเราได้ครบนะคะ34แถวเท่ากับตัวจำนวนของตัวกระเป๋าแล้วนะคะต่อไปเราก็จะไปถักตัวสายกันนะคะตัวสายนี่นะคะตามในวิดีโอที่โชว์เลยนะคะ
อันนี้ KJ ก็อยากจะให้มันเล็กลงกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะคะก็คือเราจะมาเริ่มนับแถวใหม่นะคะเริ่มนับ1ใหม่ตรงสายตรงนี้นะคะ KJ ก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นก็ถัก A ก่อนนะคะหลังจากนั้นก็จะถัก X นะคะไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะหลักที่34หลักสุดท้ายให้เพื่อนๆใช้ตัวกั้นลายมาร์กไว้นะคะเผื่อการผิดพลาดนะคะหลังจากนั้น2หลักสุดท้ายเราก็จะถัก A ค่ะก็คือแถวนี้จะเป็นแถวแรกในของสายนะคะก็ให้เพื่อนๆใช้ตัวกั้นลายมาร์กไว้ด้วยก็จะดีนะคะนี่เหมือนของ KJ จะมาร์กไว้แค่หลักนี้หลักเดียวนะคะพอถักขึ้นไปพอเวลาเรากลับมานับเราก็จะนับง่ายขึ้นนะคะโอเคในแถวที่2นะคะแล้วก็แถวอื่นๆเราจะถักเหมือนกันก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด90แถวนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับช่วงแขนของเพื่อนๆนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าอยากได้ตัวสายกระเป๋าเนี่ยยาวประมาณไหนก็ถักตามจำนวนที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะค่ะนี้หลังจากที่ KJ นะคะถักจนได้ขนาดความยาวที่ KJ ต้องการแล้วนะคะอันนี้จะอยู่ที่90แถวนะคะก็คือนับจากแถวที่34ขึ้นมาอีก90นะคะนี่ส่วนความยาวนะคะจะอยู่ที่ประมาณ50เซนติเมตรนะคะในส่วนของสาย ค่ะต่อไปนะคะอีกฝั่งหนึ่งเราจะทำให้ขยายตัวด้านข้างออกนะคะให้เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะโอเคเราจะไปพาร์ทแรกก่อนนะคะพาร์ทแรกก็คือพาร์ทที่3ของอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือเริ่มต้นให้เพื่อนๆถักโซ่1จากนั้นพลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นถัก V นะคะหรือว่า 2x ลงในหลักเดียวกัน ก็คืออันนี้จะเป็นการเพิ่มขนาดนะคะก็คือเป็นการเพิ่มจำนวนหลักหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะพอมาถึงหลักสุดท้ายนะคะเราก็จะถัก v นะคะหรือว่า 2x ลงในหลักเดียวกันค่ะนี่นะคะอันนี้เราก็จะมาเริ่มเป็นแถวที่1ใหม่แล้วนะคะแบบนี้ ต่อไปแถวที่2ถึงแถวที่6เราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะเราจะถักเหมือนแถวที่2นะคะไปจนถึงแถวที่6เลยค่ะ ค่ะต่อไปพาร์ทที่2นะคะแถวที่7เราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก V นะคะก็คือ 2x ลงในหลักเดียวกันก็คือเป็นการเพิ่มจำนวนหลักนะคะจากนั้นเราจะถัก x นะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะค่ะพอเรามาถึงหลักสุดท้ายนะคะเราก็จะถัก V นะคะหรือว่า 2x ลงในหลักเดียวกันนะคะ ค่ะต่อไปแถวที่8ถึงแถวที่14เราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะก็คือวิธีการนี้นะคะให้จำง่ายๆเลยนะคะคนที่ไม่ได้ถักตาม KJ นะคะหรือว่าถักขนาดไซส์ใหญ่หรือเล็กกว่าของ KJ ก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะเราจะเริ่มถักจาก1แถวที่1ถึงแถวที่34ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ถักสายพอมาถึงฝั่งเนี้ยเราก็จะเริ่มจากแถวที่34ไปแถวที่1นะคะเราจะถักย้อนกลับแล้วก็เปลี่ยนจากอ่า A เป็น V นะคะค่ะนี้เราก็ถักแถวที่14เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะไปพาร์ทสุดท้ายนะคะพาร์ทที่3ก็คือเราได้ถักไว้ตอนแรก20แถวใช่ไหมคะเราก็จะถักเหมือนกันเลยนะคะ
นี่ตามที่ KJ ได้โชว์ไปนะคะก็คือเริ่มต้นในแถวที่15ถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นก็ถัก V นะคะหรือว่า 2x ลงในหลักเดียวกันเพื่อเพิ่มจำนวนหลักนะคะหลังจากนั้นก็ถัก x นะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยก็คือจำง่ายๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆอยากให้ชิ้นงานของเพื่อนๆขยายเพื่อนๆก็ถัก V นะคะต้นแถวกับหางแถวแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ชิ้นงานมีขนาดที่เล็กลงเพื่อนๆก็จะต้องถัก A ตรงหัวแถวแล้วก็ A ตรงหางแถวแค่นี้เลยค่ะจำง่ายๆแค่นี้เองนะคะนี่แถวที่15เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะต่อไปแถวที่16ถึงแถวที่34นะคะเราถักเหมือนกันก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงในทุกๆหลักเลยนะคะให้ครบทั้งหมด34แถวฝั่งของเพื่อนๆฝั่งโน้นอีกฝั่งนึงค่ะมีกี่แถวจะต้องถักแล้วชุดสุดท้ายจะต้องให้เท่ากันให้ครบนะคะของ KJ ฝั่งนู้นจะมีทั้งหมด34แถวซึ่งมันจะเท่ากันกับตัวกระเป๋านะคะที่เราได้ถักไว้นะคะประมาณนี้เนาะค่ะนี้หลังจากที่ถักครบเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะสองฝั่งของด้านข้างของกระเป๋านะคะจะต้องมีขนาดที่เท่ากันนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆถักโซ่1ล็อกแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะต่อไปเราจะไปเชื่อมต่อตัวกระเป๋าเข้าด้วยกันนะคะเริ่มต้นเลยนะคะให้เพื่อนๆนะคะก็คือใช้ตัวกั้นลายนะคะมาร์กตรงแถวที่34ก็คือแถวสุดท้ายในฝั่งด้านข้างนะคะทั้งสองฝั่งเลยจะได้ง่ายต่อการเชื่อมต่อนะคะเริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆนะคะเอาด้านที่เพื่อนๆคิดว่าคือด้านถูกนะคะเอาทับเข้าหากันแบบนี้นะคะนี่ตามในวิดีโอเลยนะคะเราจะเอาด้านผิดไว้ด้านนอกนะคะจากนั้นเราก็จะเชื่อมต่อเข้าด้วยกันนะคะ KJ จะใช้วิธีการเชื่อมต่อโดยการถัก X นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะก็คือเริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆพันสลิปน็อต ถ้าใครมีตัวที่หนีบเหมือนของ KJ นะคะใช้หนีบชิ้นงานนะคะจะง่ายต่อการถักนะคะเริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆนะคะแทงลงไปตรงหลักแรกนี่นะคะกับหลักสุดท้ายในแถวที่34ตามในวิดีโอเลยนะคะหลังจากนั้นก็ให้เกี่ยวไหมลอดผ่านแล้วก็ถักล็อก1ครั้งหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆถัก X นะคะวนรอบชิ้นงานเลยก็คือแทงลงไปตามหลักต่อหลักตามในวิดีโอได้เลยนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะเอาแผ่นที่เราจะทำเป็นฐานของตัวกระเป๋าอะค่ะเข้ามาแล้วก็เอามานี่นะคะให้ดูตามในวิดีโอเลยนะคะก็คือเราจะถัก X นะคะวนรอบชิ้นงานเลยหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นการเย็บก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะใช้เป็นการถักซีเลื่อนห่วงก็ได้เหมือนกันนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเอาอีกฝั่งหนึ่งมาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันนะคะก่อนเชื่อมต่อให้เพื่อนๆสังเกตด้วยนะคะอย่าให้สายมันพลิกนะคะจะต้องให้สายมันถูกต้องเนาะ
นี่นะคะหลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในฝั่งนี้หลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถักโซ่1ล็อกแล้วก็ตัดไหมได้เลยในฝั่งนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำเหมือนกับฝั่งนี้เลยนะคะ ก็คือทำวิธีเดียวกันเลย ค่ะหลังจากที่เราเชื่อมต่อ2ฝั่งเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนตรงมุมตรงนี้เราก็ใช้วิธีเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเป็นการถัก X นะคะใช้เป็นการถัก X ลงในทุกๆหลักเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบแบบนี้ เอาแบบนี้ไว้ข้างนอกก็สวยเหมือนกันนะคะ KJ เห็นใน Pinterest มีหลายคนนะคะใช้วิธีการแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวเนี้ยค่ะไว้ข้างนอกได้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ KJ ได้ติดกระดุมแม่เหล็กไว้แล้วนะคะ ถ้าใครชอบแบบ KJ ก็ให้พลิกตัวกระเป๋านะคะออกเอาด้านข้างในอะค่ะเอามาไว้ข้างนอกเพราะว่าของ KJ อะ KJ ชอบแบบนั้นมากกว่านะคะเราก็จะเอาด้านในออกมาข้างนอกนะคะแต่ส่วนตัว KJ ว่าแบบที่มันเป็นอยู่ข้างนอกอะค่ะมันก็สวยเหมือนกันมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะถ้าใครไม่ชอบที่จะติดโบว์อันนี้ก็คือจบได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นด้านในนะคะนี่เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะแต่ถ้าใครที่อยากจะติดโบว์ก็สามารถดูขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะเพราะว่าวิธีการที่จะถักโบว์นะคะ KJ จะใช้เป็นเข็มกลัดในการติดนะคะเพราะว่าบางทีถ้าเราไม่อยากติดโบว์เราก็เอาเข็มขัดออกนะคะถ้าเราอยากได้โบว์เราก็ใส่กลับลงไปนะคะตัวสีฟ้าตัวนี้สวยมากเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักโบว์กันนะคะ KJ จะใช้คอตตอนนม8พายนะคะแล้วก็เข็มเบอร์7/0นะคะเริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆพันสลิปน็อต หลังจากนั้นเราจะเริ่มถักโซ่ในช่วงแรกก่อนนะคะก็คือถักตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะของ KJ จะอยู่ที่14โซ่ค่ะนี่นะคะอันนี้ก็คือพาร์ทแรกเดี๋ยว KJ จะโชว์ให้ดูนะคะก็คือมันจะมี3พาร์ทที่1ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีพาร์ทตรงกลางพาร์ทที่2แล้วก็จะมีเป็นพาร์ทที่3นะคะพาร์ทที่1เราได้ทั้งหมด14โซ่ใช่ไหมคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆอยากได้ความยาวประมาณไหนนะคะหลังจากนั้นพาร์ทตรงกลาง KJ จะถักสักประมาณ4โซ่นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าอยากได้กี่โซ่นะคะจากนั้นพาร์ทที่3เราจะถักให้เท่ากันกับพาร์ท1นะคะก็คือของ KJ พาร์ท1จะอยู่ที่14โซ่ KJ ก็จะถักพาร์ท3อยู่ที่14โซ่เหมือนกันค่ะก็โดยรวมแล้วก็จะอยู่ที่32โซ่นะคะต่อไปเริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถักทีนะคะเราจะถักทีทั้งหมด14ทีนะคะเพราะว่าเราจะถักเป็นพาร์ทไปใช่ไหมคะนี่ตรงพาร์ทแรกเรามี14พาร์ท2เรามี4พาร์ทที่3เรามี14ก็คือเราจะถักทั้งหมด14ทีนะคะสำหรับมือใหม่แนะนำให้ใช้ตัวกั้นลายนะคะมาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะจากนั้นเราก็จะถักทีนะคะไปให้ครบ14ทีเลยค่ะ ค่ะนี้เราก็ถักครบ14ทีแล้วนะคะต่อไปพาร์ทที่2ของ KJ จะมี4โซ่ KJ ก็จะถักซีเลื่อนห่วง4ครั้งนะคะของเพื่อนๆพาร์ทที่2มีกี่โซ่ก็ให้ถักซีเลื่อนห่วงตามจำนวนเลยค่ะ
แบบนี้นะคะ ต่อไปพาร์ทที่3เราก็จะถัก ถัก T นะคะลงไปทั้งหมด14หลักนะคะก็คือพาร์ทที่1กับพาร์ทที่3จะทำเหมือนกันนะคะส่วนพาร์ทที่2ก็จะแตกต่างออกไปค่ะนี้หลังจากที่เราถักเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2เราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก T นะคะแต่เราจะถักใน back loop นะคะเราจะแทงลงไปด้านหลังแบบนี้นะคะ1เส้นแบบนี้แล้วก็มาร์กหลักแรกไว้นะคะสำหรับมือใหม่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับตัวกั้นลายนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักทีนะคะ back loop ให้ครบทั้งหมด14ทีนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบ14ทีแล้วนะคะหลังจากนั้นเราจะถักซีเลื่อนห่วงนะคะโดยเราจะถัก back loop เหมือนกันเลยนะคะก็คือในขั้นตอนนี้ค่ะเราจะถักแบบ back loop ทั้งหมดเลยนะคะจากนั้นเราก็จะถักทีนะคะทั้งหมด14ทีใน back loop เหมือนกันเลยนะคะค่ะนี้หลังจากที่ถักเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่3ถึงแถวที่11เราจะถักเหมือนกันเลยนะคะเจจะถักทั้งหมด11แถวอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าอยากได้ใหญ่ประมาณไหนนะคะก็ถักได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ คราวนี้หลังจากที่ถักครบ11หลักแล้วนะคะ11แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็ให้ถักเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะส่วนตัวนี้นะคะ KJ จะถักให้ดูแล้วกันนิดนึงนะคะเผื่อเพื่อนๆมือใหม่ไม่รู้วิธีการถักนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆพัน slip knot หลังจากนั้นนะคะตรงพาร์ตตรงกลางอะค่ะเพื่อนๆถักกี่โซ่ตรงนี้เพื่อนๆก็ถักตามไปได้เลยของ KJ ถัก4โซ่ KJ ก็ถัก4โซ่เหมือนกันตรงนี้หลังจากนั้นถักโซ่1แล้วเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะจะต้องได้ตามจำนวนโซ่นะคะของ KJ 4โซ่ก็จะต้องได้ 4x นะคะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นแถวที่2นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะใน back loop ทั้งหมด 4x ค่ะก็คือเราจะถัก back loop นะคะในแถวถัดๆไปนะคะเราก็จะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะของ KJ ถักอยู่ทั้งหมด10แถวนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าอยากได้ใหญ่ประมาณไหนนะคะก็นี่ ก็ลองเอามาทาบดูนะคะนี่ประมาณนี้หลังจากนั้นก็ติดเข้าไปใช่ไหมคะแล้วเราก็จะเย็บด้านหลังโดยใช้เข็มเก็บปลายไหมอะค่ะแล้วก็เย็บเข้าด้วยกันนี่นะคะค่ะนี้หลังจากที่เย็บเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะแล้ว KJ ก็จะใช้ตัวเข็มกลัดนะคะตัวใหญ่สักนิดนึงนะคะเอามาสอดไว้ด้านหลัง ตรงขั้นตอนตรงนี้นะคะระวังนิดนึงนะคะจากนั้นเวลาที่เราจะอยากได้แบบว่าติดโบว์นะคะเราก็สามารถเอาตัวโบว์ตัวเนี้ยค่ะมาติดเข้ากับกระเป๋าได้เลยวันไหนที่ไม่อยากได้โบว์ไม่อยากได้ลุคหวานๆเราก็จะเอาโบว์ออกได้นะคะง่ายๆเลย